ขอยืมนาฬิกาหน่อย ถามว่าอยากได้ ค่าเดียว ไม่ได้เล่น ผมชื่อประยูน ไม่ได้ค่า ใครก่อนดีวะจะบริษัทโทรหาใครก่อน นี่